ครับดูอากาศยามเช้านะครับสวัสดียามเช้าครับก็ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนครับบางอย่างก็นอนสบายหน่อยครับเพราะว่าผมปวดหัวแต่ตัวไม่ร้อนปวดหัวแล้วก็กินยาเข้านอนยันสว่างแล้วครับแล้วก็เพิ่งตื่นนะครับเพราะว่าอากาศก็ฝนตกก็ดีมากครับนอนก็หลับครับแล้วก็มาดูที่ฝนนะครับตกมากเลยฝนตกหนักนะครับน้ำบางวันก็คงเยอะแล้วเดี๋ยวระหว่างจะออกไปดูสักวันนี้ดีใจมากเลยครับฝนตกครับระหว่างดีใจจริงๆเลยเราระหว่างเปียกหมดเลยระหว่างก็ต้องหุงข้าวเอาครับนึ่งข้าวไม่ได้ครับน้ำท่วมครับแถวนี้น้ำท่วมฝนตกหนักมากนะครับนี่หวังมันปวดตาอยู่นะดีมากครับถึงหน้าจะถึงหน้าทำนาแล้วครับทำนาดำนาแต่ว่าของลุงหว่างก็นั่นแล้วนะครับดีแล้วฝนตกให้แบบนี้ลุงหว่างดีใจมากครับถ้าลุงหว่างจะออกไปดูก็คงแต่วันนี้สงสัยน้องตองจะไม่ได้ไปโรงเรียนครับเพราะว่าฝนตกหนักมากครับก็จะเปียกจะนั่นหมดลุงหว่างคงไม่เอาไปโรงเรียนนะครับเพราะว่าฝนตกตกแบบนี้นะครับน้ำคงเยอะครับน้ำคงเยอะถ้าลุงหว่างได้ออกไปดูนะครับตกเขื่อนอึ่งอ่างปลาขึ้นนาแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้ไปเอาปลาซะแล้วลุงหว่างก็จะไปเอาปลาที่นาเดี๋ยวลุงหว่างถ้าว่างๆถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนหยุดเดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปตัดหญ้าตามคันนาครับเพราะว่าฝนตกให้ดีแล้วครับ
ฝนตกทั้งคืนนะครับ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วลุงหว่างดีใจมากๆนะครับแมลงเม่าก็เยอะแล้วครับออกแล้วแมลงเม่าคืนนี้คงเยอะครับแมลงเม่าเดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาไฟส่องให้แมลงเม่ามาบินลงเดี๋ยวลุงหว่างจะเอามาให้FC ได้ดูครับนี่ก็ดูไปรอบๆเลยนะครับดูไปรอบๆก่อนจบมาจริงๆเร็วแจ๋วครับแจ๋วมากจบหมดแล้วเราก็ถ่ายบริเวณรอบๆบ้านลุงหว่างนะครับถ่ายรอบๆเลยนะแล้วก็ลบมากครับลบครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ